ADL statement of protest regarding Laos' involvement in the Russian war of aggression against Ukraine. We, the Alliance for Democracy in Laos, ADL, have been shocked to see media report that the dictatorial rulers in Laos are actively supporting Russia in the war in Ukraine. Once again, the Laotian government has lived up to its bad reputation and turned the poor country into a participant in a war that violates international law. The people of Laos are among the most peaceful in the world and were not asked where they wanted to participate in this war. Was seen, as we have learned from a reliable source, teachers who have not received a salary for years due to the corrupt system in Laos are now being recruited with false promises for the army, where they will supposedly continue to work as teachers. We fear that they too will be deployed to Ukraine. In the past, zombies were secretly sent to Russia, where they were supposedly supposed to be trained. Some of these zombies have written to us that they were sent to Russia with no prospect of returning to Laos. Laos is one of the poorest countries in the world because the government is selling of all available resources cheaply to other countries such as China, Vietnam, and Russia for its own benefit. Now, their own people are being sold out because the criminal government of Laos hopes to gain future advantage from this. Since taking power in 1975, the government of Laos has only ever sought its own advantage. It has corrupted and exploited the country so that a small leadership group can enrich themselves, while the vast majority of the people have to suffer under the conditions and violation of human rights. Also, it is stated in the Constitution, this has nothing to do with Marxism or democracy. It is simply the criminal sell out of their own country and its children. We, the Alliance for Democracy in Laos, and all Lao people inside and outside the country who love their country and love justice, strongly condemn the Lao PDR's entry into the war in the conflict between Ukraine and Russia, and appeal to the international community to apply the sanctions against Russia to the Lao PDR as well. We demand that the government of the Lao PDR immediately cease its active support of this war, which violated international law, and instead finally address the problems of its own people instead of always seeking its own advantage. Yourselfly, President of the Alliance for Democracy in Laos, Dr. Bounthone Chanthalavong-Wiese. Thank you. แถลงการณ์พปลเกี่ยวกับการเข้าร่วมของสปปลาวในการรุกรานของรัสเซียในยูเครนพวกเฮาองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวมีความรู้สึกตกใจเมื่อเห็นสื่อข่าวสากลแจ้งให้ทราบว่าผู้กำอำนาจปฏิการสปปลาวพร้อมสนับสนุนรัสเซียอย่างห้าวหันในสงครามรุกรานยูเครน
รัฐบาลสปปลาวเคยมีชื่อเสียงอันบ่ดีและในปัจจุบันได้หันประเทศตนที่ทุกข์ยากกลายเป็นประเทศที่เข้าร่วมสงครามที่ฝ่าฝืนกฎหมายสากลประชาชนลาวเป็นชาติที่รักสันติภาพที่สุดในโลกและบ่ได้ถูกถามว่าเขาเจ้าอยากเข้าร่วมสงครามนี้หรือบ่ให้แฮงไปกว่านั้นดังที่พวกเราได้รู้จากแหล่งที่เชื่อถือได้ครูที่บ่ได้รับเงินเดือนมาหลายปีย้อนระบบการปกครองโซลาดบางหลวงในลาวในปัจจุบันได้ถูกบรรจุเข้าในกองทัพด้วยคำสัญญาที่บอกถูกต้องซึ่งพวกเขาเจ้าคาดว่าจะเฮ็ดเวียกเป็นครูต่อไปพวกเฮาย้านว่าพวกเขาเจ้าก็จะถูกโอนเข้าไปร่วมรบกับรัสเซียผู้ขานยูเครนณอดีตผ่านมาทหารในสปปลาวได้ถูกส่งไปรัสเซียอย่างลับๆบนที่พวกเขาคาดว่าจะได้รับการฝึกอบรมทหารเหล่านี้บางคนได้เขียนถึงพวกเขาว่าเขาเจ้าได้ถูกส่งไปรัสเซียโดยบ่มีความหวังว่าที่จะได้กลับคืนประเทศลาวอีกประเทศลาวเป็นประเทศหนึ่งที่ทุกข์ยากที่สุดในโลกเพราะว่ารัฐบาลสปปลาวขายทรัพยากรทั้งหมดแบบราคาถูกไปให้ประเทศอื่นๆเช่นจีนเวียดนามและรัสเซียเพราะว่าผู้กำอำนาจรัฐบาลสปปลาวมีแต่แสวงหาอำนาจและผลประโยชน์ของตัวเองนับตั้งแต่ขึ้นกำอำนาจในปี1975เป็นต้นมามีการซ่อนลาดบังหลวงและขูดรีดประชาชนจนให้ผู้นำที่ทุกข์จนในเมื่อก่อนกลายเป็นคนที่มีร่ำรวยอย่างมหาศาลในขณะที่ประชาชนลาวส่วนใหญ่ประสบกับสภาพความทุกข์ยากอย่างร้ายแรงและมีการละเมิดสิทธิมนุษย์ถึงว่าจะมีการบรรลุไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ก็บ่มีหยังเกี่ยวข้องกับลัทธิมาร์กซ์หรือประชาธิปไตยมันเป็นเพียงแต่การปกครองที่เป็นเผด็จการเต็มไปด้วยอาชญากรรมการฆ่ามนุษย์การฆ่าเด็กน้อยขายออกจากประเทศของตนพวกเฮาองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวและคนลาวทุกคนอยู่ในและนอกประเทศที่รักชาติและรักความเป็นธรรมประณามอย่างรุนแรงต่อผู้กำอำนาจสปปลาวในการเข้าสู่สงครามความขัดแย้งระหว่างยูเครนและรัสเซียและเรียกร้องประชาชนสากลจงนำใช้มาตรการลงโทษต่อรัสเซียและต่อสปปลาวเช่นกันพวกเราเรียกร้องให้รัฐบาลสปปลาวจงยุติทันทีในการสนับสนุนรัสเซียที่ทำสงครามรุกรานยูเครนที่เป็นการละเมิดกฎหมายสากลและควรแก้ไขปัญหาของตนของประชาชนแทนที่จะซ่องหาผลประโยชน์ส่วนตัวเพื่ออำนาจของตนด้วยความนับถือประธานองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวดร.บุญธร จันทราวงศ์วีเซอร์